สวัสดีครับอยู่กับป๊อปไปกับป๊อปครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องโคเด็กนั่นเองครับผมเห็นมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับการเลือกไฟล์วิดีโอนะครับว่าตัวโคเด็กเนี่ยต้องเลือกยังไงแล้วโคเด็กคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวโคเด็กในกล้องเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างถ้าพร้อมเราก็ไปครับเดี๋ยวเข้าไปฟังกันได้เลยหลายๆคนที่เริ่มถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นจากกล้องนะครับเป็นจากมือถืออาจจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินมาบ้างคำว่าโคเด็กหรือ H.264 H.265 นะครับหรือ ProRes ของทาง Apple เป็นส่วนหนึ่งของตัวโคเด็กนะครับโคเด็กคือรูปแบบการบีบอัดไฟล์วิดีโอหรือไฟล์รูปภาพนั่นเองครับเมื่อเราใช้กล้องหรือมือถือเนี่ยถ่ายรูปมาแล้วนะครับรูปจะถูกจัดเก็บอยู่ใน Memory Cardนะครับทีนี้รูปแบบการจัดเก็บถ้าพูดถึงการบีบอัดน้อยไฟล์จะมีขนาดใหญ่นะครับเวลาจัดเก็บก็อาจจะเปลืองพื้นที่หรือกินพื้นที่เมมโมรีมากกว่าแต่ถ้าเป็นรูปแบบใหม่ๆครับอย่าง H.265 หรือ HEVC นะครับตัวนี้จะมีการบีบอัดรูปภาพที่เยอะกว่าแต่ไม่เสียคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นการจัดเก็บก็จะประหยัดพื้นที่มากกว่าการใช้รูปแบบโคเด็กหรือการบีบอัดไฟล์รุ่นเก่านั่นเองนะครับแต่ในข้อดีมันก็จะมีข้อที่ควรต้องพิจารณาด้วยอย่างเช่น H.264 นะครับมีการบีบอัดไฟล์ที่น้อยเวลาเก็บไฟล์จะขนาดใหญ่เปลืองพื้นที่แต่เวลาเอาไปเปิดต่อจะง่ายกว่าเนื่องจากว่า1นะครับการจะแตกไฟล์เปิดออกมาเนี่ยมันใช้ทรัพยากรของเครื่องน้อยเพราะฉะนั้นใครที่มีเครื่องอาจจะรุ่นเก่าหน่อยหรือเครื่องไม่แรงมากก็สามารถเปิดเพื่อใช้งานได้นะครับโดยไม่กระตุกไม่ค้างไม่แฮงก์แต่ถ้าเป็น H.265 หรือ HEVC นะครับซึ่งเป็นรูปแบบโคเด็กการบีบอัดตัวใหม่อันเนี้ยเนื่องจากมีการบีบอัดเยอะพอเราไปเปิดออกมาดูนะครับจะต้องใช้ทรัพยากรเครื่องหรือใช้ความสามารถของเครื่องในการเปิดไฟล์ที่เยอะกว่าดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าบางคนเมื่อเอาไปเปิดแล้วอาจจะมีการกระตุกนะครับภาพวิดีโอวิ่งไม่สมูทเท่าที่ควรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียก็ต้องลองเลือกใช้กันดูครับต่อมาในเรื่องของรูปแบบการเลือกเอาไปใช้งานนะครับมันก็จะต้องย้อนกลับไปเมื่อหัวข้อสักครู่คือเรื่องข้อดีแล้วก็ข้อเสียของแต่ละไฟล์นะครับถ้ามั่นใจว่าคอมแรงพอประมาณเอาอยู่ผมว่าไป H.265 หรือ HEVC ก็ง่ายดีเพราะว่าตัวไฟล์ที่จัดเก็บมาครับมีความละเอียดหรือขนาดไฟล์ที่เล็กลงแต่ได้คุณภาพความคมชัดเหมือนเดิมมันก็ฟังดูเหมือนจะดีกว่าเนาะถ้าคอมเราแรงถึงนะครับอันนี้ก็ลองเลือกพิจารณาแต่ถ้าเป็นคอมทั่วไปมือถือทั่วไปไม่ใช่เรือธงไม่ใช่อะไรเงี้ยผมว่าถ่ายเป็นธรรมดาน่าจะเปิดแล้วก็จัดการไฟล์ได้ง่ายกว่านะครับอย่างยกตัวอย่างของ Apple ผมใช้ iPhone 13 Pro Max นะครับถ้าไม่เปิดโหมด HDR ในไฟล์ในฟังก์ชันกล้องนะครับทั้งหมดจะเป็นการจัดเก็บในรูปแบบเก่าคือ H.264 นะครับแต่เมื่อถ่าย 4K 60 เฟรม per sec นะครับกล้องจะบังคับให้เราใช้เป็น HEVC หรือ H.265 โดยทันทีต่อมาครับอย่างเช่นเรื่องของ GoPro Hero 11 Black ตัวนี้ถ้าถ่ายโหมดทั่วไปนะครับก็จะเป็น H.264 แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆมาถ่ายโหมด 10 บิตแล้วก็เป็น 4K ขึ้นไปนะครับ 4K 5.3K ตรงนี้กล้องก็จะบังคับให้เราใช้เป็น H.265 หรือ HEVC เหมือนกันนะครับสังเกตได้ว่าถ้ากล้องหรือมือถือที่ถ่ายไฟล์ใหญ่ๆนะครับเขาจะเข้าโคเด็กให้เราเป็น H.265 หรือ HEVC ทั้งหมดเลยเนาะผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกรุ่นหรือรุ่นไหนเป็นบ้างนะครับก็ผมใช้อยู่แค่ประมาณนี้ยังไงก็ต้องลองไปเลือกใช้กันดูครับว่าเราน่าจะเหมาะสมกับตรงไหนอะไรยังไงบ้างมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ควรต้องพิจารณาทั้งคู่นะครับที่ผ่านมาส่วนตัวผมใช้แต่ H.264 ถ้าเลือกได้แต่ถ้าโดนบังคับก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยไปตามนั้นก็บังคับก็คือบังคับก็โอเคก็ใช้ H.265 ก็มีประเด็นอะไรคอมก็อาจจะช้าหน่อยอืดหน่อยแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวโคเด็กกับไฟล์นามสกุลของวิดีโอไม่เหมือนกันนะครับมันคือคนละตัวกันไฟล์นามสกุลอย่างเช่น .mp4 jpeg อะไรพวกนี้มันเป็นรูปแบบที่ว่าไฟล์ตัวนั้นเราจะใช้โปรแกรมตัวไหนมาเปิดหรือมาจัดการมันเนาะแต่โคเด็กคือตั้งแต่เราถ่ายออกมาปุ๊บมันบีบอัดแล้วก็เก็บไว้ใน Memory Card เพราะฉะนั้นความแตกต่างของโคเด็กกับนามสกุลก็จะแตกต่างกันคร่าวๆประมาณนี้
เอาแบบง่ายๆเลยครับคร่าวๆประมาณนี้ไม่เหมือนกันนะครับเราจะไปอ้างอิงโคเด็กจากนามสกุลไฟล์ทั้งหมดก็คงไม่ได้นะครับต้องดูให้มันแยกกันเนาะยังไงวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย